สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่บล็อกของเราในวันนี้อีกครั้งนะฮะก็วันนี้เรามาในมุมที่แปลกนิดนึงก็คือวันนี้ผมถือกล้องแล้วก็อัดวิดีโอนะฮะไม่ได้วางเหมือนเมื่อก่อนนะโอเคก็ก่อนที่จะเข้าเรื่องวันนี้นะฮะวันนี้เป็นเรื่องของการอัปเกรดตัวNAS server ในบ้านนะฮะก็หลังจากที่คราวที่แล้วเนี่ยเราก็ได้ทำการอัปเกรดไปบ้างแล้วนะฮะวันนี้เราก็จะมาอัปเกรดมันต่ออีกนะฮะก็จะเป็นยังไงก็ลองไปติดตามชมกันนะฮะแต่ว่าก่อนที่เราจะไปติดตามชมกันนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะตามช่องต่างๆขึ้นทางด้านนี่เลยนะฮะโอเคเดี๋ยวสเต็ปถัดไปที่ผมจะทำก็คือเดี๋ยวผมเนี่ยจะเอาคอมโพเนนต์ออกมาจากเครื่องเก่าก่อนนะฮะออกมาจากตัวเคสเก่าก่อนนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยว่ากันว่าเดี๋ยวเราจะทำยังไงต่อนะฮะ โอเคก็เดี๋ยวเราไปกันเลยฮะโอเคไปเอาละก็ผ่านมาอีกวันเนื้อนะฮะก็ จริงๆตอนแรกนึกว่าจะมานั่งทำตอนเช้าอะไรอย่างนี้แต่ก็นะฮะก็ด้วยกิจต่างๆก็งานไม่เสร็จก็เลยต้องมาทำตอนกลางคืนแทนนะฮะเป็นมนุษย์กลางคืนไปนะฮะก็สิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาในวันนี้นะฮะก็คือเจ้าของที่เราสั่งไว้เนี่ยก็มาแล้วนะฮะมันก็จะเป็นเจ้าตัวนี้ฮะนี่อันเนี้ยมันเป็นcage cage อ่าน accent ไม่ถูกอีกเข้าไปอันนี้เป็นเคส 5.25 นิ้วจำไม่ได้ว่าคูณเท่าไหร่นะฮะแล้วก็ใส่ 3.5 ได้ 5 ลูกฮะเนี่ยมันก็จะมีตัวคลิปที่ติดกับตัวฮาร์ดดิสก์มาให้นะฮะเป็น10 อันก็คือเป็น5x2นะฮะเป็น10 อันนะฮะแล้วก็มีตัวเบย์ก็คือเราก็เสียบเข้าไปในนี้ได้เลยแล้วมันจะมีตัวเนี้ยตะแกรงพัดลมมาให้ก็คือเราสามารถติดตั้งพัดลมขนาด120มิลลิเมตรได้ฮะก็เพื่อระบายความร้อนนะเพราะว่าเราก็รู้กันอยู่ว่าถ้าฮาร์ดดิสก์อยู่ด้วยกันเยอะๆเนี่ยความร้อนก็น่าจะสูงอยู่อะไรแบบนั้นเนาะก็ว่ากันไปนะฮะส่วนอันความที่เราทำ NAS นะฮะมันก็ต้องมีความเสถียรแล้วอย่างคือเราต้องเปิดแบบ 24/7 นะฮะเพราะฉะนั้นการระบายความร้อนเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมากก็เลยจัดเจ้าตัวนี้มาฮะน็อกตัว NH-U12S นะฮะเป็นสีดำฮะเป็นChromax นะฮะเป็น Black Edition สีดำฮะก็รู้กันอยู่นะฮะถ้าใครที่ประกอบคอมพิวเตอร์เนี่ยก็จะรู้ว่าน็อกตัวเนี่ยก็น่าจะเป็นแบบ ตัวท็อปอยู่พอสมควรนะฮะในแง่ของเรื่องของพวกการระบายความร้อนต่างๆนะฮะก็เนี่ยมันก็จะมาพร้อมกับพวกพัดลมมีพัดลมมาให้นะฮะก็เป็น 1,500 รอบ per minute นะฮะขนาดก็น้ำหนักที่ประมาณ755 กรัมอะไรแบบนั้นนะฮะก็ถือว่าผมว่าค่อนข้างจะเวิร์กกับใน CPU ในอนาคตได้เลยอะคือผมว่า CPU ที่ผมใช้เป็นไอตัวเนี้ย2,600เนี่ยฮะน่าจะแบบอยู่กับไอ้เจ้าตัวเนี้ยได้สบายๆเลยก็เผลอ CPU ในอนาคตที่ใช้ก็น่าจะไหวนะเพราะว่าอันนี้มันเป็นพวกคูลเลอร์ที่แบบว่าใหญ่อลังการงานสร้างมากนะฮะก็เดี๋ยวเราลองมาแกะเลยดีกว่ามาผมลองแกะกันก็จริงผมแกะไปแล้วแหละเมื่อเช้าอ่ะ คืออยากเห็นก่อนไงว่าเป็นยังไงนี่แกะออกมามันก็จะมีพวกกล่องที่เป็น tools นะฮะนี่มันก็จะมีคิดต่างๆสำหรับพวก AMD Intel อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีคิดมาให้ฮะเป็น bracket นะฮะว่ากันไปนะฮะแล้วก็ตรงนี้นี่เขาก็จะมีพวกthermal compound มาให้มีสายต่างๆมาให้นะฮะอุปกรณ์ต่างๆที่เราจะเป็นที่จะต้องใช้นะฮะมีคลิปสำหรับติดตั้งพัดลมอะไรแบบนี้แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นตัว sound suppressor เนอะที่แบบว่าทำให้ตัวพัดลมกับตัว heat sink มันไม่กระเทือนชนกันเพราะว่าเดี๋ยวเราเปิดพัดลมปุ๊บเนี่ยมันก็จะแบบกระเทือนใช่ไหมมันก็จะมีมันกระทบกันเลยก็จะมีเสียงอะไรแบบนี้ก็ไอ้ยางนี่ก็จะช่วยได้นะฮะส่วนอันนี้ก็น่าจะเป็นไขควงเนาะนี่ก็จะเป็นไขควงมาให้ไม่โฟกัสอะไรแบบนี้อันนี้ก็คือคิดที่เขามีมาให้ก็จะมีคิดทั้งของ Intel กับ AMD นะนี่เห็นไหมก็จะมีทั้งคู่เลยนะ heat sink นะฮะสวยนะคือรู้สึกว่าชอบอยู่เดี๋ยวมาคือเราถืออยู่มือเดียวนะมันก็จะมีความยากนิดนึง One eternity later เอาละนี่แหละฮะก็คือตัว heat sink คือบอกเลยว่าสวยมากมันเป็นสีดำเว้ยแล้วก็มีครอบพลาสติกมาให้นะคือมันหลุดนิดนึงเพราะว่าผมแกะไปแล้วเมื่อเช้านะแล้วก็
มีสายไฟสำหรับเสียบอันนี้ทั่วๆไปนะฮะก็เดี๋ยวเราจะต้องติดตั้งตัวคูลเลอร์ตัวนี้แล้วก็ตัวพัดลมก็ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วก็คือมีเครปเนียถ้าทำเองน่าจะไม่เป็น อะไรแบบนี้อันนี้ก็คือตัวคูลเลอร์ที่เรากำลังจะใช้ในครั้งนี้นะฮะก็เดี๋ยวเราจะต้องถอดคูลเลอร์ตัวนี้ออกนะฮะแล้วก็เช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวเราจะได้ติดตั้งเจ้าคูลเลอร์ตัวนี้ลงไปฮะก็เดี๋ยวเราลองดูว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราต้องมานั่งแกะเคสอะไรนี่นะก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเป็นยังไงตอนนี้เวลา4:15 นาทีนะฮะก็จะดูกันว่าเราเนี่ยจะติดตั้งของทั้งหมดนี้เสร็จในกี่โมงนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยไปเอาละฮะก็เราได้ตัวฮีทซิงค์แล้วนะฮะก็ติดตั้งมันไม่ได้ยากหรอกแต่ว่าผมแค่ทำไม่เป็นมากกว่าก็กว่าจะได้ก็ ลำบากอยู่เพราะว่าตอนที่เรายึดสกรูกับตัวมาเธอร์บอร์ดเนี่ยมันก็ลำบากนิดนึงนะฮะซึ่งจริงๆเนี่ยมันไม่ได้เป็นความผิดของบอร์ดหรอกแต่เป็นความผิดของผมนี่แหละที่ยึดไม่ดีนะฮะแล้วก็เมื่อกี้ต้องถอดพัดลมออกมานิดนึงซึ่งเพื่อที่ให้มันมีพื้นที่ในการที่เราจะไขน็อตที่มันอยู่ข้างล่างนะฮะจะต้องแกะพัดลมออกมานิดนึงซึ่งพัดลมเนี่ยมันไม่ยากหรอกมันก็คือมันจะมีตัวลวดอาจจะมองไม่เห็นนะมันเป็นลวดสำหรับยึดพัดลมกับซี่ของฮีทซิงค์ครับแล้วก็จะดูดพัดลมดูดอากาศเข้าแล้วก็วิ่งออกอะไรเงี้ยความร้อนก็จะออกไปเนาะก็จะมีฮีทไปทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เส้นนะฮะฮีทไปทั้งหมด5เส้นสิเนาะเพราะมันขดกันใช่ไหมไม่รู้เหมือนกันประมาณนั้นแหละก็ติดตั้งได้ง่ายฮะคือมันมีคู่มือบอกอยู่แล้วเนี่ยอย่างเงี้ยบอกเลยว่าเนี่ยถ้าเป็น AMD นะ AM4 ก็คือแบบซอฟต์แวร์แบบ AM4 กับ AM2 อะไรอย่างเงี้ยก็จะมีบอกชัดเจนนะฮะ ก็ค่อนข้างง่ายนะฮะอะไรแบบนั้นง่ายอยู่เหมือนกันก็ต้องลองดู โอเคก็เดี๋ยวเราไปติดตั้งอย่างอื่นต่อกันเลย SSD ครับเสียบเข้าไป2 ลูกในที่สุดฮะก็ประกอบเสร็จสักทีฮะจริงๆอยากจะถ่ายฟุตมาให้มากกว่านี้นะฮะแต่ว่าเอาตรงๆก็คือแบบมันอีลุงตุงนางมากจนแบบมันไม่สามารถที่จะถ่ายให้ดูได้นะฮะก็โอเคสรุปแล้วกันฮะว่าในพาร์ทของฮาร์ดแวร์นะฮะก็มีการเปลี่ยนแปลงเรียกได้ว่าทั้งเครื่อง แบบโดยที่แบบไม่ได้ตั้งใจว่าจะเปลี่ยนทั้งเครื่องคือว่าจะเปลี่ยนแค่นิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยเห็นมันลดราคาก็ กลายเป็นเปลี่ยนไปทั้งเครื่องเลยนะฮะก็สรุปนะฮะสเปคของ NAS ตัวใหม่นะฮะก็คือเป็น CPU จะเป็นRyzen 5 2600นะฮะไม่มีตัวอะไรเลยนะคือ2600ธรรมดาเป็น CPU แบบ6 core 12 เทรดจาก AMD นะฮะก็เป็นเจนเก่าแล้วกันมันก็จะมีราคาที่ถูกกว่าแต่ว่า performance โอเคไหมก็ถือว่าพอใช้ได้ในการทำ NAS แบบเบสิกหรือว่าการทำ VM อะไรพวกนี้เนาะแล้วก็ RAM เนี่ยผมก็ใช้เป็น RAM ของ Kingston เป็น HyperX นะฮะขนาดเป็น32 GB ก็คือซื้อเป็น16คิดนะครับก็คือเป็น8คูณ2กล่องก็จะได้เอามาเป็น32 GB นะฮะแล้วก็ GPU เนี่ยผมเปลี่ยนจาก1050 Ti มาเป็น2070 Super นะฮะอันนี้คือเอามาใช้ทำพวก Machine Learning ก็เลย
จำเป็นที่ต้องใช้ GPU ที่มันค่อนข้างมีความดุดันนิดนึงอะไรเงี้ยเพื่อทำให้งานเราเสร็จไวขึ้นจริงๆก็คือโอเคเล่นเกมก็ยอมรับเล่นเกมไปด้วยนะฮะโอเคอันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งแล้วกัน อะไรแบบนั้นนะฮะGPU ไปแล้วเนอะแล้วก็ Hard Disk เนี่ยผมใช้เป็น WD RAID 4 TB นะฮะ5 ลูกนะฮะทั้งหมดก็จะเป็น20 TB เนอะแล้วก็มี WD Blue 1 TB อันนี้เป็นลูกเก่าที่ติดมากับเครื่องอยู่แล้วนะฮะก็เป็น6 ลูกนะฮะแล้วก็บวก M.2 นะฮะเป็น Intel SSD 6 ขนาด512 GB นะฮะ SSD ที่เป็น SATA นะฮะอีกลูกหนึ่งอันนี้เป็นของ Crucial นะฮะอันนี้ก็240 กิกมี SSD เล็กตัวเล็กๆอีกรุ่นหนึ่งก็คือมันเป็นลูกที่ติดมากับเครื่องในเครื่องเก่าแหละมันเป็น Kingston 128 GB อันนี้ลูกเก่ามากแล้วก็โอเคก็ใช้ไปเป็นอาจจะเป็น Boot Windows แหละแล้วก็ลูก240 กิกเมื่อกี้อาจจะทำเป็นตัวwhole ตัววิดีโอฟุตเทจที่เราแคสมาจากเกมอะไรอย่างเงี้ยเพราะมันเร็ว SSD มันเร็วเนาะเร็วกว่า Hard Disk เนาะบางที Hard Disk มันจะเขียนไม่ทันอะไรแบบนี้ก็อาจจะเอา240 กิกเนี่ยเอาเป็นตัว whole ก็ได้นะฮะแล้วก็ในเครื่องเนี่ยก็ยังมีตัว host adapter card นะฮะสำหรับแปลงจาก PCIe คูณ 1ให้กลายเป็น SATA 4 พอร์ตนะฮะก็ยังเหลืออีก2 พอร์ตที่ยังไม่ได้ใช้นะฮะแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือเป็น capture card นะฮะของ Elgato นะฮะจะเป็น4K 60ก็คือสามารถที่จะอัดความละเอียดที่ 4K 60 เฟรมได้นะฮะโอเคอันนี้ก็สำหรับอยากแคสเกมฮะไม่มีอะไรมากฮะแค่นั้นเลยก็เดี๋ยวรอติดตามที่แบบรายการที่เป็นเกมได้ในเร็วๆนี้แล้วกันนะฮะก็พยายามจะทำคอนเทนต์ออกมาให้ไวขึ้นเรื่อยๆนะฮะโอเคอันนี้ก็เป็นเครื่องคร่าวๆนะฮะในแง่ของฮาร์ดแวร์นะฮะส่วนในแง่ของซอฟต์แวร์เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาเล่าในพาร์ทต่อไปแล้วกันว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะเพราะว่าเอาจริงๆก็คือพาร์ทนี้ถือว่ายาวแบบสุดลูกหูลูกตาแล้วฮะมันยาวมากแล้วนะฮะเดี๋ยวจะดูกันขี้เกียจดูกันซะก่อนนะฮะก็เดี๋ยวผมเล่าในพาร์ทหน้าจริงๆเนี่ยผมอินสตอลเสร็จหมดแล้วเนี่ยผมอินสตอลเสร็จหมดแล้วเรียบร้อยนะฮะนี่นะฮะก็เล่นเกมได้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็คือลงเป็นอันเลดแล้วก็ อินสตอล Windows เป็น VM ก็เดี๋ยวผมมาเล่ารายละเอียดในรอบต่อไปแล้วกันว่าเดี๋ยวว่าลงยังไงเจอปัญหาอะไรบ้างอะไรเงี้ยก็จะได้แชร์กันนะฮะโอเคสำหรับวันนี้ครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะตามช่องทางหลังนี้ขึ้นทางด้านนี่เลยนะฮะก็พบกันใหม่ในตอนหน้าครับคลิปหน้าบล็อกหน้าบทความหน้าอะไรหน้าทุกชนิดเลยนะฮะตอนนี้เกือบตี 3แล้วฮะเริ่มไม่ไหวแล้วฮะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนฮะนอนหลับฝันดีครับบ๊ายบาย